สวัสดีครับพวกกระโชคเย็นอีกแล้วนะครับวันนี้มานอกสนามหน่อยนะครับนะไม่ใช่นอกสนามที่ภาคสนามนะฮะเรามาเทสแรงอัดกระบอกสูบนะครับใช้ตัวนี้นะครับใช้เครื่องเทสตัวนี้นะมันบอกอะไรเราได้บ้างมันบอกได้ว่าเครื่องยังสภาพเป็นไงบ้างยังใช้การได้ดีอยู่ไหมสักพักหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราลองมาเทสดูนะครับนะก็อันดับแรกวิธีก็คือถอดปลั๊กตัวนี้นะครับถอดปลั๊กหัวเทียนออกแล้วก็ทำการถอดหัวเทียนออกหัวเทียนถอดออกมาปึ๊บนะดำนิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยนะดำเยอะเลยนะครับแต่มันเป็นปกติของเครื่อง2จังหวะนะครับนะดำอย่างนี้นะฮะเพราะว่ามันมีออโต้ลูปคาบเขม่าแต่ออโต้ลูปก็ทำให้มันดำได้นะครับแล้วก็ใช้สายตัวนี้นะครับอันนี้เมื่อกี้เทสสูบสูบ2ไปแล้วนะครับได้ประมาณ100กว่านะคราวนี้เรามาเทสสูบนี้กันแล้วค่อยใส่ตัวนี้นะครับไม่งั้นมันหมุนยากนะแล้วก็กดคลายตัวนี้ซะนะแล้วก็ลองไปติดเครื่องครับติดสัก2-3แชะนะฮะสูบนี้เหลือ100นะก็100ก็ยังน่าจะพอใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะครับนะก็ชักไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่แล้วนะเหลือ100เนี้ยนะครับแต่ว่าในคู่มือเนี่ยเขียนไว้ว่าต่ำสุดนะครับมินิมัมของเพชเชอร์ตัวนี้นะฮะ65 psi นะก็คือ65เนี่ยนะครับนะถ้าต่ำกว่านี้แปลว่ามันไม่ดีแล้วมันต้องโอเวอร์ฮอลแล้วนะแต่ถ้ายังคงประมาณนี้อยู่ก็พอใช้ได้ครับนะระดับเครื่องเราสัก20-30 ปีเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเทสสูบต่อไปกันก่อนใส่กลับก็ทำความสะอาดซะหน่อยนะครับทำความสะอาดด้วยการเอากระดาษทรายครับถูตามนี้กันหน่อยไม่ต้องขันจนสุดแรงนะครับนะตัวนี้แค่พอตึงมือนะ
เพื่อจะตีปีมีอยู่ลูกเดียวเอาละครับสูบนี้100 กว่านะก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ทำความสะอาดซะหน่อยก็ยัง100 กว่าอยู่นะฮะก็ถือว่าโอเคครับเครื่องอยู่ในสภาพที่กลางๆใช้นะก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับนะพอจะใช้งานได้แหละครับสักอีกสักปีนะมั้งโดยที่ไม่ต้องโอเวอร์ฮอลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกปืนของตัวข้อเหวี่ยงด้วยนะว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงจะไปเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวก็ทำความสะอาดซะหน่อยก่อนใส่กลับไปเอาละครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับกับการเทสรายงานกระบอกสูบนะครับของเครื่องตัวนี้สรุปว่ามันก็ยังโอเคพอไหวอยู่นะก็มีอยู่100 กว่าทุกอันนะครับนะก็โอเคนะครับก็คงจะหวังว่าคงจะยังใช้งานได้อีกพักนึงแหละครับนะขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ